อยู่ๆเขาถามว่าคอนเซ็ปต์เพลงจะเป็นยังไงไม่ได้คิดเลยแค่จะแบบอยากมาถ่ายรูปเขา ไม่มีอีกแล้วอ่ะก็คงย้อนกลับไปเหมือนเดิมตอนป .1 ที่เคยคิดไว้อยากไปเหยียบดวงจันทร์สามารถคอนเนคกันด้วย global citizen มากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้เราสามารถแบบช่วยกันจัดสรรเรื่องทรัพยากรให้มันสามารถยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้นสวัสดีครับแฟนๆ The Standard Pop สวัสดีแฟนๆ ของมิวสุภสิทธิ์แล้วก็สวัสดีเป็นครั้งที่3สำหรับมิวด้วยนะครับ คุยกันมายาวมากนี่เป็นพาร์ทสุดท้ายที่เราจะพามิวไปสำรวจจักรวาลที่เป็นจักรวาลของอนาคตแล้วหลังจากเราสำรวจตัวเองในอดีตในวัยเด็กปัจจุบันที่เราอยู่ในวงการบันเทิงมาตอนนี้พาร์ทของการอยู่ในวงการดนตรีการทำเพลงของมิวเป็นอย่างไรบ้างจักรวาลที่ตั้งใจจะไปสำรวจไว้มันเป็นจักรวาลแบบไหนเริ่มต้นอย่างแรกก็คือน่าจะต้องเป็นเพลง Spaceman แล้วเหมือนหลังจากที่เราจบอัลบั้ม365ไปแล้วนี่ก็คือการเดินทางครั้งใหม่ใช่มันเป็นก้าวใหม่เลยครับจุดเริ่มต้นของเพลงนี้ก่อนเลยฮะความคิดว่าโอเคเมื่อมันจบอัลบั้มนี้มาแล้วเราจะเดินทางต่อเราเริ่มต้นคิดแบบไหนอย่างไรบ้างครับนิวเราเริ่มมองว่าเราจะขยายเรื่องงานเพลงยังไงดีครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ้าเราได้มีโอกาสไปคอลแลบกับศิลปินต่างชาติที่เขาไประดับ global เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราคงได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะมากๆแน่ๆเลยด้วยความที่ผมก็เป็นคนที่ติดตามผลงานเพลงของหลายๆคนเลยครับเพราะว่าเวลาเราชอบผลงานใครเราก็เหมือนแฟนๆของทุกคนนี่แหละที่เวลาเขาลง IG ไปเม้นไปส่งหัวใจให้แบบมีผลงานเพลงใหม่มาก็ลงสตอรี่ให้อะไรผมก็ทำเหมือนกันอย่างของฮอนเริ่มต้นคือจากลงสตอรี่เพลงใหม่เขาแล้วก็มีการพูดคุยกันเขาอินเตอร์แอคกับมาคุยไปคุยมาก็เริ่มแบบพูดถึงการทำเพลงแล้วก็ชวนเขามาทำเพลงด้วยกันแล้วเขาก็ตกลงด้วย แล้วแบบเว้ยมันก็global citizen นะ นี่ไงเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆ ใช่ผมรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้เหมือนกันแล้วเราก็พูดคุยกันเท่านั้นเลยผ่านโซเชียลซึ่งถ้ามันไม่มีแนวคิดเนี่ยฮะไม่มีแนวคิด global citizen เราจะคิดว่าการที่เราศิลปินไทยคนหนึ่งจะได้ร่วมงานกับศิลปินแบบอย่างฮอนแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่พอเราคิดว่าแบบเรื่อง global citizen ขึ้นมาเราต่างเป็น citizen คนหนึ่งมันเป็นไปได้แล้วมันก็เป็นไปได้จริงๆการคุยมันยากง่ายยังไงเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยขอเล่าไปตอนที่ประชุมเป็นครั้งแรกแล้วกันก็ด้วยความเป็น FC เขาอะแทบจะไม่ได้ฟังเขาพูดเลยนั่งแบบจะขอถ่ายรูปตอนไหนดีว่าไหนบอกเป็นคนตั้งใจทำเพลงไงตอนนั้นตื่นเต้นอยู่ไงตอนนั้นตื่นเต้นแล้วก็แบบเจอศิลปินที่เราชอบก็ผมเข้าใจฟีลแฟนๆแหละเวลาวิดีโอคอลกับเราเป็นยังไงแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกันเลยตื่นเต้นชิบหายเลยแล้วแบบอยู่ๆเขาถามว่าคอนเซ็ปต์เพลงจะเป็นยังไงไม่ได้คิดเลยแค่จะแบบอยากมาถ่ายรูปเขาไม่มีอีกแล้วอ่ะตอนนั้นก็แบบอะไรดีวะนึกไม่ออกแล้วยิ้มไว้ก่อนแล้วแบบอะไรที่ไม่ได้ทำวะอ๋อธีมอวกาศโอ้ยเพลงเกี่ยวกับอวกาศเพลงอวกาศเลยแล้วก็นึกก็แบบใช้ความนักแสดงแหละอินโฟไว้ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเพลงฮอนนึกถึงอะไรเพลงรักเป็นเลิฟซองเป็นสเปซี่เลิฟซองอิมพอไว้สดๆงานตอนนั้นแล้วก็ได้ธีมสเปซี่เลิฟซองออกมาสำหรับสเปนเมย์ตอนแรกเขียนเอาไว้ว่าอ๋อเพลง Space Man อาจจะเป็นการตอบโจทย์ความฝันในวัยเด็กที่เราเคยบอกว่าอยากเป็นนักบินอวกาศผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละมันทำให้เราคิดเป็นสิ่งแรกไงตอนนั้นเพราะมันไม่อยู่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเหมือนประมาณว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะเชื่อ instinct ตัวเองส่วนหนึ่งครับอันนี้รู้สึกจริงๆไม่ได้แสดงเลยนะอันนี้ตอบจริงแล้วเอาจริงๆสุดก็คือคิดได้ตอนนั้นแหละแต่พอมานั่งย้อนดูก็คงเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยแหละที่แบบเรื่องการเป็นนักบินอวกาศอะไรพวกนี้แต่อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้อยากตอบโจทย์จริงๆตอนที่เราได้แสดงเรื่องเกี่ยวกับอวกาศจริงๆอยากเป็นเล่นหนังหรือว่าซีรีส์เกี่ยวกับอวกาศเลยเก็บไว้ก่อนครับโอเคฮะทีนี้ระหว่างการทำงานกับฮอนเป็นยังไงบ้างครับโหน่ารักมากๆทั้งเจมส์ทั้งแอนดี้คือน่ารักมากๆคือพอเราคุยกันวันนั้นเรื่องธีมอะไรพวกนี้ก็มีการอัปเดตกันเรื่อยๆครับผมว่าจะส่งเดโมได้เมื่อไหร่อะไรยังไงครับตอนที่ได้เดโม Spaceman มาครั้งแรกโหตกใจมากๆคือเวลาเราทำเดโมของเราในอัลบั้มอะไรพวกนี้เดโมที่ได้มามันคือแบบเป็นลับเรียกไอเดียเลยเหมือนประมาณขึ้นดนตรีมานิดนึงท่อนอาจจะยังไม่ครบอะไรเงี้ยของฮอนฟังปุ๊บประมาณ2-3 นาทีแล้วก็นั่งฟังพอฟังเสร็จปุ๊บคุยกับพี่ผู้จัดการพี่ทัศน์ถ้าเราไม่เอาอันเนี้ย
เขาจะปล่อยเลยป่ะพี่ มันทำมาพร้อมอะเขาทำมาพร้อมแบบพร้อมจริงๆครับคือมันแบบมันดีมากจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นมาสเตอร์แล้วอ่ะแล้วก็เลยแบบไม่รู้จะแก้อะไรจริงๆคือของฮอนมาคือแบบโอ้โหโคตรดีเลยครับเลยต้องยอมรับว่าดีมากๆจริงๆแล้วก็เลยเอาเลย แสดงว่าตอนที่เราบอกเขาไปอ่ะก็คือบอกตามโจทย์แรกที่เราบอกเขาไปแล้วที่เหลือเขาก็ develop ใช่เขาเดเวลลอปมาก ลับมาใช่ไหมแล้วเราก็เข้าสู่ process ของการอัด ใช่เป็นโปรเซสของการอัดตอนแรกเขาก็เหมือนประมาณว่าส่ง backing track มาก่อน แล้วให้ลองอัดเสียงคร่าวๆไป เพื่อเขาจะได้ดูว่าเอ้ยเสียงเรามันโทนประมาณนี้นะถึงเวลาอัดจริงต้องทำยังไงบ้างครับผมก็พอถึงเวลาอัดจริงปุ๊บคือด้วยความต่างกัน6ชั่วโมงก็ของทางเจมส์กับแอนดี้ประมาณ9โมงเขาก็เริ่มทำงานแล้วก็ประมาณ3โมงก็ไปอัดที่สตูดิโอครับผมส่งไปที่คอมเขาเลยตอนนั้นเป็นเรียลไทม์ก็แบบคุมอัดกันตอนนั้นเลยครับ นอกจากวันแรกในฐานะแฟนคลับที่แบบไม่รู้เลยคิดแค่ว่าอย่างเดียวว่าจะถ่ายรูปกับเขาตอนไหนอะไรเงี้ยพอเริ่มโปรเซสอัดร้องที่เขาแบบมาคุมเราอะรู้สึกยังไงบ้างฮะ รู้สึกถึงความตั้งใจของเขามากๆทั้งสองคนคือแบบคือตั้งใจฟังผมมากจริงๆนะเราก็เลยตั้งใจด้วยเราแบบตั้งใจร้องมากๆตั้งใจอัดผมอัด7ชั่วโมงอะพักแค่2นาทีเองครับยืนอัดไป7ชั่วโมงเลยนะพัก2นาทีแค่ไม่ไหวจริงๆปวดฉี่ ขอพักแป๊บนึง2นาทีไปฉี่แล้วกลับมาอัดต่อเลย แสดงว่าเขาก็ไม่ได้พักเหมือน ใช่ กัน เขา คือเขาก็รัน เขา ยา ก็ ว สแตนบาย 7 ตรงนั้น นาที ตลอดคือแบบโอ้โหแบบสุดยอดมากๆการทำงาน เพลงนี้มันเสร็จมาสเตอร์จริงๆอะเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่อะ มันจะช่วงกรกฎาคมครับประมาณช่วงเดือน7 โอ้หลายเดือนเหมือนกันนะ ใช่แล้วกว่า ชีวิตเป็นยังไงอะกับการที่เราเก็บแบบตัวที่มันแบบเป็นมาสเตอร์แล้วอยู่กับมือ แต่ว่ายังปล่อยออกมาไม่ได้ ก็ ฟังมันบ่อยไหมฟังซ้ำบ่อยไหม โอ้ยฟังบ่อยครับ เพราะว่าแน่นอนเราต้องฟังซ้ำเพราะว่าซ้อมไปร้องสดด้วยแล้วก็สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือหางานอื่นทำ เพื่อเบี่ยงประเด็น ให้เราไม่ถึงมันอะไรเงี้ยเวลาแบบเหมือนได้มีโอกาสพูดกับแฟนๆก็อยากจะเล่าเหลือเกิน แต่ว่าก็เล่าไม่ได้เพราะว่าต้องตามกำหนดการอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ครับจากการทำงานกับศิลปินระดับวงฮอน ความละเอียดครับ แล้วก็เรื่องเอกสารเขาเป๊ะมากๆจริงๆ ในการทำงานของเราในบางครั้งเนี่ยมันจะมีความลดหย่อนแหละเนี่ยยังไม่ต้องก็ได้อย่างนั้นแต่พอมันมีไรเดอร์หรือว่ามีข้อกำหนดที่มันชัดเจนมันทำงานง่ายมากจริงๆ คือแบบไม่มาผิดใจกันหน้างานแบบอันไหนบอกว่าวันนั้นพูดได้งานนี้ไม่ได้แต่นี่คือมีหมดเลยต้องอย่าง1 2 3 4 5อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบการทำงานมันสะดวกแล้วก็ง่าย นอกจากเพลง Spaceman ต่อไปเราจะได้เห็นอะไรเมื่อไหร่อย่างไรบ้างครับ คือ Spaceman เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งเป็นเพลงแรกที่อยู่ในโปรเจกต์ collaboration กับ global artist ครับ ก็จะมี global artist ท่านอื่นๆอีกที่จะตามมาเร็วๆนี้ครับซึ่งอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร ยิ้มนู่นมองตรงนู้น อาจจะยังบอกไม่ได้แต่คิดว่าหลังจากเทปนี้ออนคงอีกสักพักหนึงจะเริ่มโปรโมทเพลงใหม่แล้ว โอเคฮะเราถามไปเรื่อยมิวหลบสปอยเอาเองนะ ได้แล้วบุญถ้าตอบได้ตอบไม่ได้เดี๋ยว มิวหลบสปอยเอาเองนะ หลบสปอย เวลาเราเลือกคนที่เราสนใจ อยากร่วมงานด้วยมิวเลือกจากอะไรบ้าง ความชอบตัวเอง ล้วนๆเลย แน่นอนเพราะว่าถ้าเราชอบแสดงว่าเราไต่ตองมาในระดับหนึ่งแล้วเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆของเขาแล้วเราจะรู้ดีเทลของเขาละเอียดมากๆเวลาแบบใช่เพราะเราดูเลยว่าเพลงแนวเขาเป็นยังไงบ้างสไตล์การร้องของเขาประมาณไหนผลงานของเขาเป็นยังไงบ้างกระแสของเขาเป็นยังไงบ้างเราผ่านการแบบมองเราในฐานะแฟนมาแล้ว หลังจากนี้ก็จะมีแบบก็น่าจะเริ่มเข้าสู่อัลบั้ม2แล้วตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอัลบั้ม2เนี่ยควรจะไอเดียยังไงดีเพราะรู้สึกว่าเราชอบการแต่งเพลงจังเลยอย่าง Summer Fireworks หรือ Drowning อะไรที่ออกมาก็แต่งเองก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพัฒนาเรื่องการแต่งเพลงเองเพราะว่าแต่งเองทั้งเมโลดี้กับคำร้องมันถูกถ่ายทอดมาจากตัวเราแล้วมันค่อนข้างจะแมทช์กับเสียงเรา หรือว่าตัวเนื้อร้องก็จะแมทช์กับไอเดียเรามันจะจริงใจมากขึ้นกับการสื่อสารก็เลยคิดว่าอยาก explore ด้านนี้เยอะๆตอนนี้ได้ทำ challenge ครับผมวีคหนึ่งจะแต่งเพลง1 เพลงแต่งไว้เป็นแบบเป็นอุตสาหกรรมนิดนึงตอนนี้แบบก็แบบวีคหนึ่งก็แบบเวลาว่างก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเรามีเรื่องอะไรอยากเล่าบ้างไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างเอามาเล่าในเพลงได้ไหมเทียบเคียงอะไรยังไงได้บ้างแล้วเราค่อยมาดูว่าอัลบั้ม2คอนเซ็ปต์เป็นยังไงแล้วค่อยเอาเนี้ยมากางว่าเพลงไหนเหมาะ Project Global Collaboration นะอันนี้ภาพที่เราคิดเอาไว้ถ้าสมมุติเรามองมาเป็นจักรวาลใช่ไหมมิวคิดว่าจักรวาลที่เรากำลังจะไปในระดับโลกเนี่ย global ของเราที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นแบบไหนฮะ คิดว่ายังมีโทนคล้ายๆ365อยู่เป็นการ discover อยู่เพราะว่าตอนนี้เพลงที่ได้มา
ไม่เหมือนกันสักอันเลย ไม่เหมือนกันสักแนวก็ไม่เหมือนกันด้านเนื้อหาแบบต่างกันมากๆเลยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะแล้วเป็นต่างชาติมาคุมเราเองเหมือนเราได้เรียนรู้วิธีการร้องเพลงที่หลากหลายมากๆช่องเสียงที่ใช้ต่างกันหมดเลยผู้เพลง ทีนี้ลองมองตัวเองในฐานะอย่างแรกคือเป็น CEO ครับ อย่างที่2คือเป็นศิลปิน ครับ บทบาท2อย่างเนี้ยของมิวมันเหมือนกันแตกต่างกันวางพาร์ทมันยังไงบ้างครับ โหต้องบอกว่าแตกต่างกันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเรื่องการเป็นศิลปินเหมือนเราดูแลตัวเองอะแต่พอเป็น CEO ปุ๊บเราต้องมองภาพรวมของทั้งบริษัททิศทางในอนาคตของตัวบริษัท ทุกคนจะไปพร้อมกับเรายังไงได้บ้างคือพอเป็นศิลปินมันดีกว่าตัวเองอะมันจัดการตัวเองอะก็อย่างที่บอกแหละพอเป็นปัจจัยภายในก็ยากในระดับหนึ่งแต่ปัจจัยภายนอกปุ๊บโหต่างคนต่างความคิดมันเลยทีนี้เรื่องกันไปหมดยากจริงๆ โอเค ทีนี้ถ้าให้ลองแบบนี้ฮะเราลองมองเป็นในฐานะ CEO แล้วเรามองไปที่ศิลปินที่ชื่อมิวสุภสิทธิ์ที่กำลังทำเพลงอยู่2คนนี้ขัดแย้งกันบ่อยไหมฮะนึกออกไหมหมายถึงว่าเรามีพาร์ทของศิลปเป็นการเป็น CEO ที่ต้องดูแลเรื่องของงบประมาณเรื่องของความเป็นไปได้เรื่องของความเรียบร้อยในการทำงานแต่ในขณะเดียวกันตัวเจ้ามิวเนี่ยเจ้ามิวก็จะเป็นศิลปินก็จะมีความต้องการในการเป็นศิลปินอยากสร้างสรรค์ผลงานที่มันเป็นแบบนี้ซึ่งบางทีมันอาจจะขัดกับคุณ CEO มิวไหมก็มีเยอะมากๆครับผมแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ศิลปินมิวกับ CEO ทำงานร่วมกัน นี่มันมีความขี้โกงอยู่ด้วยนะ สมมติว่าใจศิลปินมิวเนี่ยเขาอยากทำการใหญ่ CEO รู้สึกว่างบประมาณยังไม่ค่อยพอแต่ CEO ค่อยๆจะคอยตามไปทางศิลปินมิวก็เลยจะให้คนในทีมไปหางบเพิ่ม เนี่ยมันเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันไงรายการมาก ด้วยความที่เราอยากจัดสรรงบประมาณแล้วก็อยากจัดสรรตัวผลงานด้วยตัวเองก็เลยคิดว่าทางการจัดสตูดิโอหรือว่าสร้างบริษัทขึ้นมาเองเนี่ยน่าจะเป็นทางที่เหมาะที่สุดแล้วตัวมิวเองเวลาทำค่ายเพลงเนี่ยคิดถึงเราไม่แน่ใจนะมันน่าจะแบ่งเป็นแบบหลายๆวงหลายๆสัดส่วนได้มันจะต้องคิดถึงเรื่องแพชชั่นของตัวเองมันจะต้องคิดถึงเรื่องผลกำไรมันจะต้องคิดถึงความสำเร็จความเป็นไปได้อะไรแบบนี้มิวจะคิดถึงอะไรบ้างเวลาทำอย่างแรกเลยเรื่องแพชชั่นตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าเราแพชชั่นเต็มที่ตัวงานมันจะ drive ไปในทิศทางที่ดีมากๆอย่างที่2คือคุณภาพของงานที่แฟนๆจะได้รับอันนี้สำคัญมากๆจริงๆเรารู้สึกว่าอยากเติมเต็มตัวเองแล้วก็อยากจะเติมเต็มแฟนๆให้เขามีความสุขแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับมันเหมาะสมมิวลงทุนเองในตัวการทำค่ายเพลงนี้ใช่ไหมครับณตอนนี้ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับก็ไปในทิศทางที่ดีครับผมก็โอเคครับแล้วก็คิดว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องนี้อีกเยอะเลยตอนนี้มันมีเพลงแล้วก็ของมิวเองในอนาคตมันจะมีอะไรอีกบ้างครับมิวสุภสิทธิ์ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ครับผมแล้วก็มีหนังแล้วก็คิดว่าจะมีศิลปินที่เข้ามาอยู่ในค่ายเพิ่มมากขึ้นคิดว่าไอตัว Music Studio อาจจะ cover ไม่อยู่ตอนนี้ก็เลยจะมีการแบบเขาเรียกว่าเปิดบริษัทใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นกลุ่มของบริษัทเนี่ยในการแบบ cover ทั้งหมดทำไมต้องตั้งชื่อว่าเอาชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อค่ายเพลงชื่อสตูดิโอมันดูน่าหมั่นไส้เหมือนกันนะมิวนี่เราคุยกันเองนะนิดนึงแต่คนดูกันเลยนะอันนี้ไม่ได้คุยกันเองนะเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกว่าเป็นโมเดลของต่างที่ต่างประเทศครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอนเข้ามาทำตัวสตูดิโอเองยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ว่าแบบยังไงบ้างแต่แบบก็ไปศึกษามาของต่างประเทศนั่นคือการทำค่ายตัวเองแหละเหมือนเช่นแบบศิลปินแต่ละคนมีถ้าเขามีค่ายใหญ่ก็มีชื่อค่ายของเขาที่คอยแบบดูแลเป็นเอเจนซี่อะไรก็แล้วแต่พอเป็นสตูดิโอของตัวเองปุ๊บมันก็คือเหมือนไปหาทีมทำงานในการบริหารตัวเราเองนี่แหละแล้วก็เห็นต่างชาติเขาก็แค่เป็นคือตั้งง่ายๆเป็นชื่อเขาก็ตั้งสตูดิโอเลยก็เลยเอาโมเดลเขามาอย่ามันไส้เลยครับผมคิดแค่นี้เลยครับทีนี้นอกจากเรื่องเพลงที่มันจะมีซีรีส์มีหนังอะไรพวกนี้ฮะอันนี้มันเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่เปิดค่ายเปิดสตูดิโออยู่แล้วไหมหรือว่ามันแรกสุดเลยทำมาแค่จะ cover เพลง Season of You นั่นแหละมันมาไกลเหมือนกันนะมันเลยเถิดมากๆก็มาไกลมากๆครับก็ตอนแรกเรารู้สึกว่าอยากจะเต็มที่เรื่องงานเพลงแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆโปรเจกต์มันเยอะแล้วเรามีการได้พูดคุยกับ
ต่างชาติเพิ่มมากขึ้น แล้วเราไปขายไอเดียเขาผ่านอ่ะคือตอนแรกเราคิดว่าที่คุยไว้นะอาจจะแบบอาจจะเต็มที่กับเรื่องตัวอัลบั้มเต็มก่อนให้มันทำเสร็จภายใน1 ปีแล้วก็เรื่องงานซีรีส์อะไรพวกนี้คิดว่า3 ปีแล้วกันค่อยมาเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยสรุปทำเพลงไป1 เดือนอีกเดือนหนึ่งมาต้องทำซีรีส์เลย ซึ่งถ้างั้นทำไมเราถึงต้องทำมันนะฮะเราไม่เบรกเอาไว้ก่อนมันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่ ครับ ในแง่โอเคนอกจากความท้าทายแล้วเนี่ยเรื่องของความเป็นไปได้มันก็น่าเป็นห่วงเหมือน ใช่ กัน ต้องบอกว่าความเป็นไปได้ตอนแรกน้อยเหมือนกันนะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่มาถึงมือเราแล้วอะแล้วถ้าเราไม่รู้ว่าโอกาสนี้มันจะมาอีกเมื่อไหร่ถ้าเราข้ามไปแล้วอะเราไม่รู้อีกเลยนะว่าเราจะได้รับโอกาสนี้อีกไหม โอเคเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ความท้าทายของมันในฐานะ เราเรียกว่าเป็นผู้จัดก่อนละกันเราเป็นผู้จัดความท้าทายเป็นยังไงมันสำคัญกับเรายังไงบ้าง ท้าทายมากเหมือนตอนเริ่มซีซั่นออฟยูเลยคำถามเต็มไปหมดเลย แต่ของ The Ocean Eye มันดีตรงที่เรามีไอเดียอยู่แล้ว แล้วพอไปพูดให้ต่างชาติฟังแล้วเขาซื้อเขาชอบไอเดียนี้แล้วอยากเอามาขยายต่อก็เลยแบบทำให้เรารู้เรามีเป้าหมายชัดเจนไงว่าจะต้องทำคอนเซ็ปต์ประมาณนี้เนื้อเรื่องประมาณนี้แล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเพิ่มมาวางทรีทเมนต์ต่างๆหานักเขียนหาทีมเข้ามาช่วยเราเรื่อยๆครับ ไอเดียเริ่มแรกของเราที่บอกว่าเรามีอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของสัตวแพทย์ในอควาเรียม ก็นั่นแหละเป็นคนทำตามใจ ไปอยู่ในอควาเรียมตอนนั้นไปถ่ายงานในอควาเรียมแล้วก็รู้สึกเหมือนแฟลชแบ็กไปตอนที่ไปโอซาก้าตอนเด็กไปอควาเรียมตอนที่โอซาก้าตอนเด็กแล้วแบบจำความรู้สึกนั้นได้ว่าเฮ้ยมันสวยงามจังเลยแล้วแบบมันอบอุ่นด้วยสวยงามด้วยมีปลาเยอะจังเลยน่ารักดี ถ้ามันเป็นพื้นหลังของซีรีส์แหละคงจะดีนะแล้วก็นึกไปว่าเฮ้ยแบบทะเลอ่ะมันเป็นคอเบลของโลกอ่ะแล้วมันเป็นปัจจัยสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเราคิดว่าถ้าเราเอาเรื่องทะเลมาขยายต่อกับอควาเรียมและเรื่องความเป็น global citizen ด้วยการที่เราต้องมาช่วยกันเกื้อหนุนกันเรื่องทรัพยากรการ manage ทรัพยากรทั่วโลกเนี่ยต้องมาช่วยกันแล้วต้องอนุรักษ์กันมากขึ้นช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นมันเป็นเรื่องสำคัญที่แบบควรจะตีแผ่มากๆก็เลยนึกถึงอาชีพสัตวแพทย์ครับที่ทำงานทางทะเลเพราะว่าต้องบอกว่าพอไปรีเสิร์ชมาแล้วว่าน้อยมากๆที่ทำอาชีพนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจมากที่จะตีแผ่เรื่องอาชีพนี้ด้วยแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออยู่แล้วอะอย่างที่บอกไปตอนเด็กที่เราแบบอยากมีซีรีส์หรือหนังที่สามารถเปลี่ยน mindset คนได้ก็เลยใช้อันนี้แหละเป็นธีมเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องคอนเซิร์นอย่างหนึ่งเพราะเวลาเป็นเรื่องพวกนี้คนเบื่อสิ่งสำคัญในมุมมองของเราฝั่งที่เราแบบต้องมาครีเอทคือเล่ายังไงดีให้คนไม่เบื่อเชื่อมโยงเรื่องยังไงดีเพื่อสามารถสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไปได้โดยที่ไม่ได้กดดันเขามันเลยทำให้เราแก้บทมาประมาณกับ10 รอบเลยครับ คำเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่จริงๆไม่ตลกเลย จริงๆแบบโอ้โหอ่านบทแบบถี่มากๆต้องอ่านบทแล้วคอยแก้ตลอดจนต้องเปลี่ยนทีมเขียนบทเลยครับตอนนี้คือใช้ทีมเขียนบทจากอเมริกาเลยโหอยากจะให้ทุกคนได้รู้ข่าวนี้เร็วๆคิดว่าจะได้โปรโมทเร็วๆนี้แหละทั้งทีมแบบทีมที่เข้ามาทำThe Ocean Eye ทีมใหม่ครับผมคือแบบครั้งแรกที่ผมประชุมกับคนเขียนบทครับผมคือผมแทบจะเป็นลมเลย คือเราชอบงานเขามากแล้วพอเราได้อยู่ต่อหน้าเขาอะผมหน้าร้อนจี๊ดเลยตอนนั้นผมจำได้เลยหน้าร้อนจี๊ดแล้วก็แบบเหมือนเก็บแบบทำขรึมแล้วก็แบบเหมือนพยายามแบบตั้งใจประชุมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพอประชุมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บได้ทีมยังไงบ้างเขากำหนดเดดไลน์แล้วว่าจะทำยังไงส่งปุ๊บผมก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ เหมือนตอนแรกเลยนี่หว่า เหมือนตอนฮอนเลยจริงๆแล้วก็ถ่ายรูปกันไป แล้วก็สรุปก็ยืดยาวต่อก็นั่งคุยเรื่องงานเขาผมชอบอะไรยังไงบ้างอะไรครับผมจริงๆเหมือนไม่ได้อยากทำเพลงอยากทำซีรีส์อะอยากเป็นติ่งอะ เราเป็นติ่งวงการบันเทิงนั่นแหละเรามาใช้ในงานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเอาหน้าที่การงานของตัวเองเข้ามานะโอเคซึ่งใกล้ๆนี้จะเริ่มเปิดกองใช่จะเริ่มเปิดกองผมแล้วก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องทีมงานเร็วๆนี้ด้วยโอเคครับเมื่อกี้เป็นซีรีส์ใช่ไหมฮะหนังแย้มๆได้ไหมขนาดไหนบ้างละงานหนังขนาดไหนบ้างคือตอนแรกเราคิดว่าสเกลของหนังเนี่ยเราคิดว่าเราจะเนี่ยทำของในไทยนี่แหละแต่
พอทำงานต่างชาติแล้วติดใจ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสเกล ใจ หนัง แตกไปหมดแล้วเนี่ย จริงสเกลหนังก็คิดว่าจะใช้ทีมต่างชาติเลยครับผมก็แต่ถ้าบอกว่าทีมต่างชาติก็จะงบเยอะมากๆแล้วก็นั่นแหละเพราะว่าศิลปินมิวอยากทำไง ไอ้เจ้ามิวอีกแล้วเหรอ เจ้ามิวมันอยากทำก็เลยแบบต้องหาทุนมาให้เจ้ามิวทำ โอเค อันนั้นเป็นเรื่องหนังนะฮะเรื่องศิลปินในค่ายคนอื่น ครับ ๆ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ยากเหมือนกัน เพราะว่าคิดว่าอยากให้ตัวบริษัทเนี่ยมันมั่นคงมากๆแล้วก็มีงานที่พร้อมจะรองรับจริงๆ เรารู้สึกว่าเราผ่านช่วงเวลาที่แบบว้าเหวมา แต่ไม่รู้ว่าจะมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเมื่อไหร่ไงเราเลยรู้สึกว่าเราอยากมีงานที่มันซัพพอร์ตก่อนที่น้องๆเขาจะเข้ามาอยู่ก่อน ให้เขารู้สึกว่าเข้ามาแล้วเราสบายใจแล้วเรารู้สึกมั่นคงกับตัวบริษัทเนี่ยครับผม ตอนนี้รูทีนชีวิตเป็นยังไงบ้างฮะทั้งพาร์ทของแบบ CEO ของการเป็นศิลปินของการเป็นผู้จัดต่างๆ กิจวัตรประจำวันแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่ทางทีมเมกาต่างกัน 12 ชั่วโมง ว่ะ ก็คือต้องประชุมตอนเช้าเลยครับเช้าตื่นมาก็ประชุมแล้วบางทีแบบโหอาบน้ำเสร็จผมยังเปียกเลย มานั่งประชุมนั่งกินข้าวไปด้วยนั่งคุยกับเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแบบเหมือนกลับมาฟิตเนสด้วยเพราะว่าต้องฟิตหุ่นสำหรับซีรีส์ The Ocean Eye ด้วยแล้วก็มีงานประจำวันที่ต้องไปทำงานต่างๆด้วย ทั้งมีงานไลฟ์งานถ่ายอะไรต่างๆ งานถ่ายแบบอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็มีพวกงานเรียนภาษาอังกฤษด้วยเพราะตอนนี้ต้องใช้เยอะมากๆต้องไปเรียนเพิ่มครับแล้วก็พอว่างเมื่อไหร่ก็จะแต่งเพลงเพราะว่าต้องทำแบบทำมิชชั่นก็จะเต็มวันแล้วที่เหลือนอน แต่ตอนแรกก็บอกว่าก็นอนเยอะอยู่เหมือนกัน คือให้ความสำคัญกับการพักผ่อนด้วย เป็นคนที่นอนครบ 8 ชั่วโมงครับทุกวันก็จะวางไว้เป็นคนนอนง่าย คือถ้าสมมติว่าเรารู้ว่า6 โมงเช้าต้องตื่นเลยก็จะตีกลับมา ถ้าต้องนอน3 ทุ่มก็นอน3 ทุ่มได้แล้ว สุดท้ายละเมื่อเราคุยมาถึงขนาดนี้นะเราพูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ต่างๆ การทำงานความพยายามความตั้งใจมาเยอะมากแล้วทุกอย่างมันจะคุยกันด้วยเรื่องลอจิกเสมอความเป็นไปได้ทีนี้ลองให้เอาลอจิกออกไปเอาความเป็นไปได้ออกไปเลยฮะหลับตาแล้วแบบจินตนาการภาพที่แบบไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ของมิวเลยมิวอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนในอนาคต ก็คงย้อนกลับไปเหมือนเดิม ตอนป .1 ที่เคยคิดไว้อยากไปเหยียบดวงจันทร์ในฐานะนักบินอวกาศก็อาจจะไม่ได้ ในปัจจุบันหรือเปล่า หรือว่าในอนาคตก็อาจจะมีทัวร์ก็คงต้องหาเงินแหละเพื่อไปทัวร์ให้ได้ก็อยากไปเหยียบดวงจันทร์เลย จำได้ไหมว่าอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปเหยียบดวงจันทร์ขนาดนั้น เรื่อง Armageddon โอเคดูหนังแล้วอิน ใช่เป็นคนอินหนังครับก็เลยติดนิสัยนี้มาก็เลยรู้สึกว่ามันคงมีคนเหมือนเราเยอะแหละกับคนที่อินหนังอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละเลยอยากปลูก mindset จากหนังจากซีรีส์ต่างๆรู้สึกว่าเป็นคนที่พระจันทร์สำคัญกับอารมณ์เราขนาดไหนคือไม่ใช่แค่ประจันหรอกผมเป็นคนที่สภาพอากาศสำคัญกับอารมณ์ผมคือผมเป็นคนชอบฝนตกคือความมูดี้คนอื่นก็อาจจะแบบแฮปปี้ของผมอะไรแต่บางทีแบบอย่างแดดจ้าก็สวยงามแต่บางทีถ้าแดดจ้าแล้วฟ้าไม่สีฟ้าก็จะไม่ค่อยจะมูดี้หน่อยเพราะมันร้อนอย่างเดียวฟ้าไม่สวยอะไรมีรายละเอียดของสภาพอากาศ ที่ส่งผลกับเราอีกใช่ส่งผลแต่ว่าเป็นคนที่ชอบแบบกลางคืนชอบดูดาวครับก็คงเห็นผ่านการ์ตูนมาเยอะๆแหละที่เรารู้สึกว่าจ้องดูดาวแล้วเรารู้สึกว่าแบบปัญหาของเรามันดูเล็กน้อยมากๆเลยนะแต่มันก็เรื่องจริงนะเวลาได้ดูจริงๆมันก็แบบเราก็เป็นแบบนั่นแหละ global citizen กลับมาอีกแล้ว ก็เป็นเศษส่วนหนึ่งของโลกแต่ว่าเป็นปัจจัยในโลกนี้เหมือนกันที่สามารถทำอะไรบางอย่างได้โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เป็นเป้าหมายของมิวเนาะทีนี้ฮะเรื่องที่พูดถึงบ่อยที่สุดหนึ่งในคำที่พูดบ่อยคือ global citizen เพราะฉะนั้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งของเราในฐานะ global citizen คนหนึ่งเป้าหมายของเราที่เราอยากจะทำให้ได้มากที่สุดคืออะไรครับเป้าหมายเหรอครับตอนนี้อยากพูดคำนี้บ่อยๆเพื่อให้หลายๆคนตระหนักถึงคำนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือกันในฐานะ global citizen มากขึ้นแล้วก็สามารถ connect กันด้วย global citizen มากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้เราสามารถแบบช่วยกันจัดสรรเรื่องทรัพยากรให้มันสามารถยั่งยืนได้มากยิ่งขึ้นรู้สึกว่าอะไรที่จะทำให้มันเกิดความตระหนักรู้ในเรื่อง global citizen ได้อย่างเราไม่รู้ว่าควรจะใช้คำว่าอะไรอย่างรวดเร็วที่สุดอย่างง่ายที่สุดอย่างดีที่สุดอะไรเหรอครับสุดท้ายพอจะนึกออกไหมครับสุดท้ายเรื่องการศึกษาแหละมันคือการปลูกฝังการที่เขาให้เด็กๆทุกคนได้รู้จักคำนี้ตั้งแต่เด็กรู้จักความเป็น global citizen การเป็นคนหนึ่งบนโลกใบนี้อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศนี้แหละเป็นคนหนึ่งบนโลกนี้ที่ทุกคนเป็นคนนี้บนโลกนี้เหมือนกันเราสามารถ connect กันแล้วในเมื่อมันมี
โอ้โหมีโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วอะความเป็น global อะมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเยอะมาก โอเค มีในฐานะของมิวในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไปแล้วนะฮะ ต่อไปในฐานะอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงออกมามีเรื่องไหนบ้างฮะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากผลักดัน ให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ อันเนี้ยพูดไปแล้วตอนเทปแรกใช่ไหมครับ อืม เรื่อง cyber bullying อืม อันเนี้ยอยากให้ทุกคนอะเหมือนคอนเซิร์นกับเรื่องนี้หน่อย เพราะว่า cyber มีคำว่า bullying อย่างที่ได้พูดไปแล้ว มันก็คือการรังแกกันนี่แหละ แต่แค่ผ่านทางโซเชียลถามว่าเป็นอาวุธเหมือนกันไหมเป็นอาวุธเหมือนกันทำลายร่างกายคนได้ไหมทำลายได้เหมือนกัน แล้วก็สำคัญกว่าร่างกายคือจิตใจ อันเนี้ยแบบมันเข้าตรงๆเลย เวลาเป็นโซเชียลปุ๊บอะอ่านปุ๊บเข้าปั๊บเลยอะก็อยากให้ทุกคนแบบต้องระวังมันก็อยากให้มีสติมากขึ้น เพราะว่ามันทำร้ายคนได้จริง ๆ สุดท้ายของสุดท้ายจริง ๆ เราคุยกันไปพาร์ทหนึ่งเรื่อง 365เนี่ยอัลบั้ม 365 ลองสโคปแค่ 365 วันต่อไป นับจากวันนี้ฮะเมื่อกี้เราเป็นภาพกว้างๆไปแล้ว ทีนี้เราสโคปเหลือแค่ 365 วันข้างหน้า ข้างหน้าใช่ไหม สิ่ง ครับ ที่ปฏิญาณไว้เลยว่าเราจะต้องทำให้ได้ คืออะไรฮะ อย่างแรกเลย ทุกคนจะต้องได้ดูดิโอชนายปีหน้าแบบปัง แบบปังๆด้วย ๆ แบ นะ บปังๆเลย ตั้งใจมากๆกับโปรเจกต์เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องแรกด้วย แล้วก็ global artist คนอื่นที่จะตามมา ก็ทุกคนจะได้งานคุณภาพแน่นอน เพราะว่าแต่ละท่านคือแบบสุดยอดมากๆจริงๆ แล้วก็ปีหน้าคิดว่าตัวอัลบั้ม2จะมาแล้ว ทุกคนจะได้เห็นความแตกต่างแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นไอเดีย แล้วก็เรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมอาจจะยังไม่ได้เคยเล่าเรื่องมา ก็จะผ่านบทเพลงพวกนี้แหละเรียกว่าเป็นการรีแบรนดิ้งใหม่อีกหนึ่งรอบเพื่อให้มันใหญ่มากขึ้น ให้มันใหญ่มากขึ้น แล้วก็จะมีเด็กเข้ามาเพราะว่าเราอาจจะต้องเตรียมเด็กก่อนเพื่อใช้งานอีกปี2 ปีก็จะเริ่มมีเด็กเข้ามาแล้วครับผมแล้วก็จะไปทำงานต่างประเทศแล้ว ก็คิดว่าแบบคงคิดถึงแฟนๆไทย จะได้ไปหรือเปล่าในปีหน้า อันนี้คือสิ่งที่เราบอกนะว่านี่คือคำปฏิญาณว่ามิวจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะ ใช่ก็จะไปแล้วอยากไปถ่ายต่างประเทศแล้ว โอเคได้ครับ ส่วนที่เหลือรอติดตามกันเลยนะฮะสำหรับเป้าหมายที่จะไปให้ได้ภายในอีก 365 วันข้างหน้า ครับ สำห ผม มิวนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ทั้งหมดเราคุยกันมา 3 พาร์ทเนาะจักรวาลของอดีต ปัจจุบันอนาคต หลายอย่างได้ขอบคุณมิวมากๆที่มาทบทวนตัวเองให้ฟังนะแล้วก็ขอบคุณมากมันได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มขึ้นจริง ๆ นะครับ ครับ มิวมาไกลจากเด็กอนุบาล1คนนั้น ที่เคยดื้อกับคุณตา ที่เคยแบบไปหลอกคุณตาว่าโอเคกันเดี๋ยวไหว้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังเป็นคนที่ ทริกกี้เหมือนเดิม อุตส่าห์จะหาคำที่ดีกว่านั้นให้ ตรงๆนั่นแหละ แต่เป็นคนที่จริงใจแล้วก็พยายามกับมันอยู่เสมอนะค ครั รับบ ขอบคุณมากๆสำหรับวัน ขอบ นี้ คุณมากๆเลยครับ ติดตาม ผม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็อย่าลืมบอกรายการการ์ตูนของเราเดี๋ยวเรา โอ้ยผมรอมาก ได้เลยแล้วเดี๋ยวอันนี้บอกแฟนๆได้ว่าเดี๋ยวเรามาอ่านการ์ตูนกับมิวกันนะโอเคเป็นรายการไลฟ์เดี๋ยวติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมิว ก็คือว่าอะไรครับ